ผมคิดว่าบทเรียนที่ผมได้รับจากชีวิตของตัวเองเนี่ยซึ่งเป็นคนที่สนใจเรื่องสถาบันแล้วก็มาตั้งคำถามทางการเมืองทุกสถาบันในประเทศไทยเนี่ยตอบโจทย์ประวัติศาสตร์ที่ผ่านมาเราเองเนี่ยซึ่งเราต้องการผลบางอย่างเนี่ยเราได้ศึกษาประวัติศาสตร์ได้ครบตั้งแต่ต้นมาจนถึงปัจจุบันแค่ไหนอันดับแรกที่สุดก่อนที่จะวิจารณ์เรื่องอะไรก็ตามเราลองให้โอกาสตัวเองในการหาความรู้ให้เต็มที่นะว่าเรามองหัวถึงเท้าซ้ายถึงขวาขวาถึงซ้ายเนี่ยได้ครบสิ่งที่เรียกว่าพารามิเตอร์คือความลึกและความกว้างมันไหมผมคิดว่าบางครั้งก็เป็นเรื่องของอายุเป็นเรื่องของเวลาและเป็นเรื่องของเทคโนโลยีผมอยากที่จะใช้เวลาที่กลับมาเนี่ยในการจะเรียกว่าโน้มน้าวก็คงไม่ใช่แต่ในการอธิบายให้ทุกฝ่ายได้เข้าใจว่าอะไรที่เป็นประโยชน์ต่อประเทศชาติเนี่ยเอามาใช้ถูกเพราะฉะนั้นถ้าพูดเรื่องสถาบันเนี่ยผมคิดว่าผมได้มีโอกาสได้คิดนะครับสู่ผมมองว่าสถาบันเนี่ยสามารถที่จะเป็นประโยชน์ต่อโครงสร้างในการเมืองไทยได้เราต้องอย่าเอาความรุนแรงเนี่ยหรือเอาความเห็นที่สุดโต่งแรงกล้าเนี่ยมาเป็นหลักการในการดำเนินการในการเมืองมีพรรครุ่นใหม่เกิดขึ้นและก็สร้างความเคลื่อนไหวตั้งกลุ่มหรือว่าให้ข้อมูลต่างๆกับกลุ่มวัยรุ่นกลุ่มเยาวชนหรือกลุ่มที่เป็นคนรุ่นใหม่จริงๆซึ่งอาจจะไม่ทราบประวัติศาสตร์เรื่องของสถาบันเรื่องของอะไรก็ตามที่เป็นมารากเหง้าของประเทศไทยคุณจักรภพอยากที่จะพูดไปถึงส่งสัญญาณไปถึงกลุ่มนั้นอย่างไรบ้างเพื่อที่จะให้เกิดความบาลานซ์แล้วก็ประชาธิปไตยในประเทศไทยเนี่ยให้เกิดความสมดุลโดยที่ทั้งมีความเป็นไทยรากเหง้ารวมถึงประชาธิปไตยแบบสากลให้มันไปด้วยกันได้ค่ะผมคิดว่าเรื่องที่เพิ่งถามมาเนี่ยอาจจะเป็นเรื่องที่สำคัญที่สุดใช่ค่ะของสังคมไทยและเป็นเรื่องที่เปราะบางที่สุดเพราะนั้นผมจะต้องตอบละนะฮะผมตอบอย่างนี้แล้วกันผมคิดว่าบทเรียนที่ผมได้รับจากชีวิตของตัวเองเนี่ยซึ่งเป็นคนที่สนใจเรื่องสถาบันแล้วก็มาตั้งคำถามทางการเมืองซึ่งก็ถูกนำไปโยงกับสถาบันทั้งผิดและถูกก็ตามแล้วก็ต้องไปลี้ภัยนานแล้วกลับมาในตอนนี้ท่ามกลางคนที่ก็ยังทะเลาะกันเรื่องเดิมน่าจะแรงขึ้นขณะเดียวกันตัวเราก็อยู่ตรงกลางที่ว่ามีคนที่มองเราแบบนี้และมองเราแบบนี้ในบรรยากาศอย่างเงี้ยผมขอตอบว่าผมคิดว่าวันนี้โลกกำลังมาสู่จุดที่เกิดความไม่แน่นอนในเชิงระเบียบโลกสูงผมคิดว่าในประเทศไทยเนี่ยประเด็นมันอยู่ตรงที่ว่าทุกสถาบันในประเทศไทยเนี่ยตอบโจทย์ประวัติศาสตร์ที่ผ่านมาเราเองเนี่ยซึ่งเราต้องการผลบางอย่างเนี่ยเราได้ศึกษาประวัติศาสตร์ได้ครบตั้งแต่ต้นมาจนถึงปัจจุบันแค่ไหนเนี่ยอันดับแรกที่สุดก่อนที่จะวิจารณ์เรื่องอะไรก็ตามเราลองให้โอกาสตัวเองในการหาความรู้ให้เต็มที่นะว่าเรามองหัวถึงเท้าซ้ายถึงขวาขวาถึงซ้ายเนี่ยได้ครบสิ่งที่เรียกว่าพารามิเตอร์คือความลึกและความกว้างมันไหมซึ่งถ้าหากมองแล้วมีประโยชน์เราก็ควรจะมองที่ประโยชน์นั้นมาใช้เป็นประโยชน์แห่งชาตินะไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามเพราะว่านักประวัติศาสตร์จำนวนหนึ่งเขาเชื่อว่าไม่มีอะไรที่ถูกสร้างขึ้นมาแล้วเป็นส่วนเกินทางประวัติศาสตร์ที่มันมีอยู่เนี่ยก็เพราะมันลงตัวเพราะมันแบบนั้นนะส่วนคนที่มีความเห็นในทางรุนแรงในทางตรงข้ามเนี่ยผมคิดว่าบางครั้งก็เป็นเรื่องของอายุเป็นเรื่องของเวลาและเป็นเรื่องของเทคโนโลยีผมอยากที่จะใช้เวลาที่กลับมาเนี่ยในการจะว่าโน้มน้าวก็คงไม่ใช่แต่ในการอธิบายให้ทุกฝ่ายได้เข้าใจว่าอะไรที่เป็นประโยชน์ต่อประเทศชาติเนี่ยเอามาใช้เถอะรวมถึงกลุ่มที่เป็นแกนนำหลักแนวคิดทั้งหมดนะครับที่เขาเรียกว่าผู้นำจิตวิญญาณของกลุ่มวัยรุ่นคือที่สำคัญเป็นอย่างนี้เราต้องอย่าเอาความรุนแรงเนี่ยหรือเอาความเห็นที่สุดโต่งแรงกล้าเนี่ยมาเป็นหลักการในการดำเนินการในการเมืองเพราะถ้าเราไปเอาตรงนั้นมาเนี่ยเราจะต้องถูกกระตุ้นโดยมวลชนให้ไปหนักขึ้นเรื่อยๆหนักขึ้นเรื่อยๆหนักขึ้นเรื่อยๆจนบางทีตัวเราก็ไม่ได้เห็นด้วยนะแต่มันเป็นไฟบังคับแล้วมันไปไม่ได้แล้วเหมือนคนที่ขอโทษชอบเป็นสื่อประเภทดังทางด่านะโอ้ยด่าแสบดราม่าโอ้ยใช้คำรุนแรงพอไปเริ่มครั้งแรกด่าคนที่ด่ามันยังเลยโอ้ยชอบจังเลยวันที่สองทำไงก็ต้องด่าหนักขึ้นวันที่สามก็ด่าหนักขึ้นจนสุดท้ายพอวันไหนไม่ด่ามากคนว่าโอ้จืดละไม่อยากฟัง
นี่คือสิ่งที่ผมไม่อยากให้เกิดขึ้น ค่ะ นะว่าเราไปเริ่มต้นที่ความรุนแรง แล้วสุดท้ายมันไปไม่ได้ แล้วพอมันไม่ได้ทีนี้มันกลายเป็นความรุนแรงมันจะวกเข้าหาตัว เพราะฉะนั้นถ้าพูดเรื่องสถาบันเนี่ยผมคิดว่าผมได้มีโอกาสได้คิดนะครับสูงผมมองว่าสถาบันเนี่ยสามารถที่จะเป็นประโยชน์ต่อโครงสร้างในการเมืองไทยได้ขณะเดียวกันผมก็อยากจะพูดตรงนี้ด้วยว่าเสียงที่เกิดขึ้นตอนนี้ทั้งหมดจากเด็กๆเนี่ยอย่าไปเพิกเฉยซะทีเดียว ค่ะ ให้ฟังด้วย ด้วย นะว่าความอึดอัดเข้ามาจากไหน ความโกรธเข้ามาจากไหน เหมือนยกตัวอย่างเนี่ยผมไปดูการสำรวจประชามติอันหนึ่งจำไม่ได้แล้วนะว่าของใครนะเด็กมต้นแล้วเด็กมต้นนะ ค่ะ ซึ่งอายุประมาณเท่าไหร่10 กว่าขวบนะ ค่ะ12 13 13ประมาณนั้นน่ะ ค่ะ ปรากฏว่าถามว่าทำไมถึงเลือกพรรคนี้ เออ ทำไมยังไม่รู้ชีวิตเท่าไหร่ทำไมเลือกพรรคนี้ เด็กเขาตอบมากันเขาบอกว่า เพราะว่าพรรคนี้เขาจะให้ยกเลิกเกณฑ์ทหาร อ๋อ เป็นจุด คำถามคือว่าทำไมเด็ก10 กว่าขวบสนใจเรื่องเกณฑ์ทหาร ค่ะ แสดงว่าอะไรรู้ไหมแสดงว่าเด็กเขามองไปข้างหน้าว่าตัวเขาไม่อยากถูกเกณฑ์อ่ะเพราะฉะนั้นถ้าใครบอกว่าจะไม่เกณฑ์ทหารเขาเอาก่อน รับเลย เหตุผลนี้เหตุผลเดียว อาจจะมี20นโยบายแต่เข้าเนี่ยเดียว เพราะฉะนั้นเรื่องการเมืองไม่ต้องห่วงหรอกว่ามันจะมีการสร้างกระแสกันได้ มันจะมีการปั่นกระแสกันได้ แต่สิ่งที่ทุกคนควรสนใจคือว่าทำไมเด็กถึงไม่อยากจะถูกเกณฑ์ทหารก็แสดงว่าเด็กเขารู้ว่าถ้าเขาถูกเขาไม่อยากจะไปอยู่ตรงนั้นต้อง2 ปี ค่ะ เขาไม่อยากจะเหมือนกับถูกจำกัดอิสรภาพเขาอยากจะทำธุรกิจเขาเอง แสดงว่า10 กว่าขวบก็เริ่มมีวิธีคิด ถ้ามองมุมนี้คือเป็นเรื่องบวกถูกไหม ค่ะ ใช่ค่ะ แสดงว่าทุกคนในเมืองไทยต้องยอมรับว่าเด็ก10 กว่าขวบก็มีความคิด ถ้าเราเป็นพ่อเป็นแม่ต้องเริ่มถามลูกแล้ว ลูกอยากทำอะไร อยากทำอะไร เริ่มไม่มีส่วนบ้าง แล้วเขาไม่จำเป็นจะต้องไปควานหาอะไรไง ค่ะ ตรงนี้เราต้องดูตัวเองด้วย ต้องพิจารณาทั้งสองทาง คุณจักรภพอยากจะฝากอะไรไปถึงน้องๆที่มีคดีมาตรา112นี่แหละ ครับ แต่หนีออกนอกประเทศ อยากให้ใช้เวลาในการลี้ภัยคิดให้มากที่สุดนะครับ เพราะผมเองต้องคิดมาก่อน ค่ะ นะการลี้ภัยเนี่ยนะต้องบอกท่านผู้ชมแล้วก็บอกคุณหมวยตรงนี้ว่า ถ้าใครไม่ผ่านมันไม่รู้สึกนะมันอ้างว้าง โดดเดี่ยวหงอยเหงา เดี๋ยวก็โกรธคนอื่น เดี๋ยวก็โกรธตัวเอง เดี๋ยวก็กินอาหารอร่อยเดี๋ยวก็กินไม่อร่อย ค่ะ วันนี้อยากหัวเราะวันนี้อยากร้องไห้ ดูหนังไปก็นึกถึงทำไมเราต้องเป็นอย่างนี้ บางวันเราก็มุ่งมั่น พูดได้ง่ายว่าเหมือนคนที่อารมณ์มันเปลี่ยนอยู่ตลอดเวลา ครบทุกรสเลยนะ ครบทุกรสซึ่งการลี้ภัยเนี่ยมันทำให้เราหลุดออกไปจากฐานเราเองไงมันเลยเกิดความสิ่งที่เรียกว่าหวั่นไหวในใจเราเกิดการขาดเสถียรภาพในใจเราเยอะ อยากจะบอกว่าอย่าไปกังวลกับสิ่งที่เกิดขึ้น ค่ะ ขอให้เอาอารมณ์มันเปราะบางอ่อนไหวเราเนี่ยมานั่งคิดให้มากที่สุด มองการเมืองในปัจจุบันประเทศไทยเป็นไงบ้างคะ นักการเมืองระบอบระบบต่าง ผมคิดว่าเรายังไม่ฟังกันมากเท่าที่ควรนะครับ โดยเฉพาะในวงการเมืองซึ่งควรต้องฟังกัน แน่นอนสภาพแล้วว่าพูดนะ ๆ ค่ะ แต่มันต้องมีฟังอยู่ด้วยนะในนั้นมันต้องสุจิปุริอะนะคือผมอยากจะพูดอย่างนี้ ไม่เฉพาะการเมืองอะแต่มีความรู้สึกว่าเรายังทั้งการเมืองและทั้งสังคมเนี่ยเรายังถกเถียงหรือว่าขัดแย้งกันอย่างไม่ค่อยสร้างสรรค์เท่าไหร่นัก คือการเถียงของเราเนี่ยเป็นการเถียงที่นำไปสู่การด่าทอ โกรธเกลียดชัง ค่ะ แล้วก็ขัดแย้งกันเป็นการส่วนตัว ถึงขั้นไม่อยากมองหน้าถึงขั้นเกลียด เห็นเงาก็โกรธแล้ว ได้กลิ่นก็โกรธแล้วอย่างเงี้ยแสดงว่าเราไม่ได้เถียงที่เนื้อหาละเราเอาอย่างอื่นเข้าไปผสมละเราไม่ชอบหน้าคนนี้เราไม่ชอบการแต่งตัวเราไม่ชอบการแต่งหน้า ค่ะ เราก็เอามาใส่หมดเลย แม้กระทั่งเรื่องบางเรื่อง เช่น การพิการหรือลักษณะ บูลลี่ เฉพาะตัวเราก็เอามาบูลลี่หมดเนื่องจากเราไม่ชอบเขาเนี่ย ค่ะ ตรงนี้ผมคิดว่ามันไม่มีประโยชน์ต่อตัวเองนะครับ ถ้าการเมืองและสังคมเนี่ยเราจะสร้างการถกเถียงที่สร้างสรรค์ที่เรียกว่าดีเบต คือพยายามทำใจให้ใจเย็นขึ้นกับความคิดที่แตกต่าง แต่แน่นอนมันต้องเอาคนที่เหมือนกันมาพร้อมกันนะ ค่ะ ถ้าคนหนึ่งบูลลี่คนหนึ่งใจเย็นมันก็เย็นไม่ไหวอะนะ ไปกัน เอาเป็นว่าถ้าเราเจอใครที่พอจะถกเถียงกันได้ ขอให้ดีใจ ถึงแม้ความคิดจะอยู่คนละข้างกัน แล้วก็เอาตรงนั้นเป็นตัวทดสอบ ค่ะ ค่อยๆคุยทีละนิดทีละนิดพอรู้สึกว่าจะเยอะไปแล้วก็ถอย ค่ะ เป็นการฝึกตัวเองให้มีความอดทน มีความอุตสาหะในการเถียงอ่ะแต่เถียงด้วยเหตุผลมากขึ้น ผมคิดว่ามันจะโยงมาถึงการเมืองด้วย การเมืองจะมีคุณภาพขึ้น ค่ะ มองการเลือกตั้งครั้งหน้าเพื่อไทยจะมีชัยชนะไหมคะ ผมคิดว่าเพื่อไทยตอนนี้อยู่ในสภาพที่ต้องยกตัวเองขึ้น ค่ะ นะครับ
ไม่อยากจะใช้ถึงขั้นคำว่าเราแพ้ แต่อยากใช้คำว่ามีประชาชนจำนวนมากที่ตั้งคำถามเกี่ยวกับพรรคเพื่อไทย ใช่ค่ะ นะครับถึงความเด็ดขาดถึงจุดยืนต่างๆ ซึ่งเราต้องทำให้ชัดเจน ผู้นำทางการเมืองเนี่ยเราไม่ไปโทษประชาชนน่ะเราต้องโทษตัวเอง ว่าที่เขาไม่เข้าใจเพราะเรายังสื่อสารไม่ดีกับเราหรือสื่อสารดีแล้วแต่ไม่คุณไม่มีแมสเซจหรือเปล่าคุณไม่มีเรื่องที่จะพูดอะ ค่ะ คุณยังคิดไม่สุดอ่ะยังคิดไม่จบหรือเปล่าเรื่องนี้ผมคิดว่าพรรคเพื่อไทยเรามีคนเก่งๆอยู่ เยอะนะคะ แต่คนเหล่านี้จะต้องรวมตัวกันเพื่อมาทำงานนี้ให้ดี นี่พูดอย่างคนนอกนะครับ ค่ะ ไม่ใช่ว่าจะไปวิจารณ์คนในพรรคเพราะเราไม่ได้ช่วยเขาอะนะช่วง10 กว่าปีที่ผ่านมา แต่พูดอย่างคนรักพรรคว่าอันที่หนึ่งเนี่ยผมคิดว่าศาลของพรรคยังไม่ค่อยชัดเจนพอคุณต้องมีความชัดเจนมากกว่านี้สองศาลนั้นจะต้องทำให้คนรู้สึกว่าชีวิตเขาเปลี่ยนเฉยๆไม่พอละเดี๋ยวนี้คนต้องการชีวิตเปลี่ยนต้องฟังแล้วมันก็เลยกระเลยจึ้ง เปลี่ยน ฟังแล้วมัน เลย กระ จึ้ง ชาก เลยฮะ จึ้งมันต้องจึ้งนะและสามก็คือว่ามันจะต้องเป็นสิ่งที่ทำให้ประเทศไทยในยกระดับขึ้นพร้อมกัน มันต้องไม่ใช่เป็นเรื่องที่พรรคการเมืองทำให้ประชาชนพอใจอย่างเดียว ค่ะ แต่ประชาชนต้องเข้าใจด้วยว่าเมื่อทำแล้วทั้งประเทศมันยกขึ้น มันเปลี่ยนมัน เพราะเขาเข้าใจว่าถ้า ระดับ ประเทศยกเท่านั้นน่ะมันถึงจะประกันความมั่นคงได้ว่าสิ่งนี้มันดียาวมันดีต่อเนื่อง ค่ะ ผมคิดว่าเราต้องพัฒนามาสู่นโยบายตรงนั้นมากขึ้น อะไรที่เราพูดถึงกันอยู่นี่ก็ดีทั้งนั้น แต่มันเหมือนกับมันยังไม่เข้ากรอบก็ดีควรเช่นดิจิตอลวอลเล็ตมันทำให้ชีวิตใครดีขึ้นยังไง เมื่อมันช้ามันขนาดนี้ ค่ะ นะหรือว่าเรื่องของซอฟต์พาวเวอร์ ซอฟต์พาวเวอร์ ตกลงมันจะโยงมายังไง ถึงตัวแต่ละคน หรือนโยบายอื่นๆ เช่นเรื่องของ ค่าแรง land bridge land นะฮะ bridge เรื่องของนโยบายเรื่องข้าวนะนโยบายเกี่ยวกับเรื่องบ่อแก๊สและน้ำมันในอ่าวไทยนะฮะเกี่ยวกับเรื่องของการพัฒนาโครงการภาคเหนือและตะวันตก ค่ะ ให้กลายเป็นเหมือนกับ EEC ของฝั่งตะวันออกตอนนี้เป็น อ่า เป็น NEC นะฮะหรือว่านโยบายที่เกี่ยวข้องกับเรื่องเมียนมาปัจจุบัน ซึ่งชนกลุ่มน้อยเนี่ยกำลังลุกขึ้นมาต่อสู้รัฐบาลพม่า ค่ะ ประเทศไทยยืนอยู่ตรงไหน เพราะพรมแดนเรามันยาวต้อง 1,800 กิโล ถ้าเราไม่มีเดิมพันไม่ได้หรอกเราต้องเลือกว่าเราจะอยู่ตรงไหน เหล่านี้คือสิ่งที่ผมคิดว่าเราต้องทำให้ชัดขึ้น ค่ะ ไม่ใช่ไม่มีคนรู้ แต่เราต้องทำให้ชัดขึ้น และผู้นำการเมืองไม่ใช่แค่รู้ ต้องเสนอด้วยว่าเรื่องนี้เราจะทำอย่างไร ค่ะ เพื่อเราได้ประโยชน์ที่สุดและประชาชนตัดสิน และนี่แหละที่พรรคเพื่อไทยต้องการ ที่ต้องทำให้รัฐบาลเองสื่อสารไปถึงประชาชนให้ชัดเจนตรงเป้าแล้วก็ ครับ เข้าถึง ใช่ จริง ซึ่งจริง ๆ ทุกพักก็ต้องท ค่ะ ำแต่เพื่อนพักเพื่อไทยเราเป็นรัฐบาลมานานน่ะ แกนนำ เราต้องทำได้อะ ค่ะ นะผมอยู่มาแต่สมัยไทยรักไทย ผมคิดว่าเราทำได้ แต่ที่ผ่านมาเนี่ยที่มันทำยากเพราะอะไรไม่ใช่เพราะเขาทำไม่เป็นเขาแยกกันเกินไป อ๋อ อยู่แยกกันเป็นหลายกลุ่มเกินไปเพราะฉะนั้นแต่ละกลุ่มต้องมาร่วมกันมาก ค่ะ ขึ้น แสดงว่าต้องเกิดความเป็นเอกภาพมากขึ้นในเพื่อไทย และแมสเซจมันจะได้เป็นเอกภาพ และรัฐบาลด้วย ถูกครับ ค่ะนี่แหละค่ะก็ถือว่าได้ความรู้และที่สำคัญศักยภาพเยอะมากของคุณจักรภพเพ็ญแขน่าจะได้มีส่วนช่วยรับใช้ประเทศชาติผ่านรัฐบาลนี้ ขอบพระคุณสำหรับการพูดคุยในวันนี้ในฮอตซีทเก้าอี้นี้มีคำตอบขอบคุณคุณจักรภพเพ็ญแขมากค่ะ ยินดีมากครับ ขอบพระคุณค่ะ มาร่วมสนับสนุนท็อปนิวส์นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้ เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับ ขอบคุณครับ